Men in Blank สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Blank รายการที่จะเจอช่องว่างอุด 2 3 Men in Blank รายการที่จะอุดช่องว่างในหัวของผู้ชาย และทำให้เราชายหญิงเข้าใจกันมากขึ้นสำเร็จแล้วสำเร็จสุดยอด ซึ่งปกติเนี่ยเวลาผู้ชายแบบมีปัญหากับแฟนเนี่ยแล้วเราจะไปปรึกษาคุยกับแฟนกันเองเนี่ยจะไม่ค่อยสำเร็จหรอกเพราะว่ามันจะทะเลาะกัน หรือเราไปเอาเรื่องเนี่ยไปปรึกษาเพื่อนผู้ชายของพวกเราก็ยิ่งแล้วใหญ่ไอ้มาร์ทมึงถูกแล้วเขาว่าติ๊งตองพอเราคุยเหมือนคนเขาเรียกอะไรคนนอกที่รู้จักกันมาคุยกันแชร์ในมุมชายหญิงผมว่ามันจะเจอตรงกลางแล้วมันจะเชื่อมความสัมพันธ์ชายหญิงให้มันแบบแน่นแฟนกันมากขึ้นรายการเราจบดีเหมือนสันติภาพเราทำเพื่อสันติภาพมากกว่าจุดตั้งต้นเราคืออย่างนี้ซึ่งแต่ละสัปดาห์นะครับเราก็จะหยิบเหมือนโจทย์เรื่องที่เราแบบเกิดความไม่เข้าใจในตัวผู้หญิงนี่แหละมาเป็นโจทย์ประเด็นนั้นหรือว่าใครมีคำถามอยากให้เรามาแชร์กับผู้หญิงเนี่ยก็เมนมาได้หรือไม่ใช่แค่แบบในมุมผู้ชายนะคือในมุมผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงที่แบบอยากให้ผู้ชายมันรู้เรื่องเนี้ยเข้าใจเรื่องเนี้ยก็ส่งมาได้ Men in Blank ซึ่งโจทย์ของเราใน EP แรกนะครับปัญหาระดับชาติเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับท็อปิกวันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกที่เจอกันได้ทุกยุคสมัยอยากจะรู้จริงๆเลยว่าถ้าแฟนของคุณเนี่ยเขาเคยมีแฟนแล้วแฟนคนนั้นเป็นแฟนเก่าไอ้แฟนเก่าคนเนี้ยเป็นปัญหากับเรามั้งไหมยังไงวะงงเอาเป็นว่านั่นแหละถ้าแฟนของเราอยากจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเราโอเคไหมจ๊ะพี่ต้นมีประสบการณ์ส่วนตัวไหมส่วนใหญ่แล้วถ้าพี่จะเลิกขาดตัวมาตลอดเลิกขาดหมายถึงเขาทิ้งกูแล้วไปอยู่เมืองนอกเพราะฉะนั้นกูจะไม่มีโอกาสเจอเขาเลยคือเราสนิทกับแม่เขาแม่แฟนเก่าก็เลยสนิทแล้วก็แบบลูกสาวเนี่ยเป็นไงบ้างเขาตอนนี้เขาอยู่ประเทศไหนทำอะไรอยู่ครับแม่เดี๋ยวแม่ขอถามเขาก่อนนะว่าเขาอยากให้ต้นรู้เปล่าเลิกขาดกูไม่น่าโทรไปเลยมาร์ทมีนะพอจะมีประสบการณ์ทางด้านนี้ไหมหน้าตาเราดูมีปัญหาเยอะมากค่อนข้างเป็นปัญหาปกติเวลาผมเป็นคนเลิกผมมันจะไม่ชอบเลิกการเลิกแบบขาดไปเลยจะไม่ก็คือจะเคลียร์กันให้เข้าใจก่อนมานั่งคุยกันโอเคชอยนี้ดีสุดสำหรับเราแล้วเท่ากับว่าพอเลิกกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเพื่อนกันวันเกิดก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์แบบมีเรื่องอะไรดีๆในชีวิตก็แสดงความยินดีมักจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่เราคบอยู่ปัจจุบันงั้นไปถามเลยดีกว่าไหมเผื่อผู้ชายที่ดูอยู่อยากรู้ว่าแล้วฉันควรจะทำตัวยังไงไปถามคนแรกเลยดีกว่ามา ปรางอลิสานักแสดงสาวหน้าใสที่ไม่ได้มีดีแค่การแสดงเพราะเสียงร้องของเธอยังเพราะสดใสไม่แพ้กันวันนี้เราจะได้มาฟังกันว่ามะปรางคิดยังไงกับแฟนเก่าของแฟนหนุ่มรูปหล่อของเธอคนนั้นคนไหนแฟนเก่าของแฟนเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเราไหมเป็นอันนี้คือจะเปรียบแฟนเก่าเหมือนสิวที่หลังนึกออกปะคือถ้าถามว่ามะปรางเกลียดแฟนเก่าไหมก็ไม่ได้ถึงกับเกลียดหรอกแค่เปรียบเป็นสิวที่หลังคือบอกว่าปัญหาที่ของคนมีแฟนที่แบบปัญหาหนึ่งเลยคือแฟนเก่านั่นแหละเฟียร่าครีเอทีฟลูกครึ่งสาวมากประสบการณ์เธอกับแฟนรักกันมาเป็นเวลานานไม่รู้ว่าจะมีประสบการณ์เรื่องแฟนเก่ามาแชร์ให้เราฟังกันไหมนะแม่เสียดายมีแฟนซะแล้วแฟนเก่าของแฟนเราใช่ไหมจะมีแค่ช่วงแรกๆทุกคนแหละเราว่ามีแหละมันทุกคนมันอยากรู้แหละไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่มันอยากรู้ว่าแบบว่าเป็นยังไงวะสวยปะวะอยากรู้นี่แบบอยากเปรียบเทียบเปล่าสู้ฉันไม่ได้หรอกแฟนเก่าโอ้ยจากที่เล่ามาฮะกระจอกมันต้องอยากรู้ว่าแบบเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราอยากรู้ว่าแบบถ้าสมมติเราแบบเราถามแฟนไหมว่าแบบว่าแฟนเก่าเธอเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาเล่าเองผมจะไม่ค่อยถามไหมจริงๆลึกๆก็อยากเปรียบเทียบนิดนึงไอ้คำถามไอ้การถามนี่คือการเปรียบเทียบแหละลึกๆมันคือแบบว่าสวยกว่าฉันเปล่าแบบว่าเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าฉันเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเวลาทะเลาะเราจะหยิบเรื่องนี้มาพูดโดยไม่รู้ตัวเปล่าผมว่ามันด่าสองคนคือบางทีเวลาเขาถามผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็ตอบนะสมมติบางทีตอบแล้วเสร็จปุ๊บพอทะเลาะกันนะเขาจะหยิบจากก้นบึ้งที่เขาแบบเคยถามเรามาเมื่อปีก่อนแต่มันอยู่ในหัวตลอดเนี่ยหยิบขึ้นมาพูดเลยปุ๊บแล้วเราเป็นไงวะรู้สึกไงก็นี่ก็ถามเองไอ้นัทมึงถูกแล้วเขาว่าติ๊งตองเนี่ยครับคาว่าตอนเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เหมือนกันว่าแบบว่าเขาก็จะขี้เกียจเล่าแล้วว่าแบบเพราะว่าถ้าเล่าปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแบบยิ่งรู้สึกนอยรู้สึกอะไรอย่างงี้ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมีข้อมูลในหัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยผักไผ่นักแสดงและนางแบบสาวอารมณ์ดีคาแรคเตอร์เซ็กซี่แต่มีแฟนแล้ว
เอาเป็นว่ามาฟังกันว่าแฟนคนดีของเธอ จะมียายตัวร้ายแฟนเก่ามาคอยทำให้เธอไม่สบายใจหรือเปล่านะ อ่ะก็มีของแฟนคนปัจจุบัน แต่ไม่เคยเอาเป็นประเด็นอะไรใหญ่ ไม่เคยเอามาทะเลาะกัน แต่มันก็มีตังหงิดบ้างที่เรายกประเด็นขึ้นมาแบบเอามาพูดแซะเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอ๊ยใครมันจะไปดีเท่าแบบแฟนเก่าเธอนู่นนี่อะไรอย่างงี้คือประเด็นคือมันคงเป็นความรู้สึกเล็กๆของเราแบบในใจแหละ เพราะว่าเคยทะเลาะกันครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เคยเปรียบเทียบเรากับแฟนเก่า เปลี่ยนให้เราสมรู้เจ็บ ใช่ กฎเหล็กเลยนะฮะ อันนี้ห้ามเด็ดขาดไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะ ใช่ป่ะ ห้ามมาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามห้ามเปรียบเทียบเด็ดขาด สไปรท์ลูกเรือไทยหัวใจรักการแสดง หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอจากผลงานการแสดงมากมาย แต่ใครจะรู้ว่าเธอนี่แหละ ต้นแบบคาแรคเตอร์น้องสไปรท์สุดแซ่บในฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ว่ากันด้วยเรื่องของแฟนเก่า เคยมีปัญหากับเรื่องอะไรอย่างนี้ไหม ไม่แฟนเก่าคือแฟนเก่าเลิกแล้วก็คือเลิกไงถ้ามันดีมันก็คงไม่เลิกเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดแฟนเรายังแบบอะไรคุยคบค้าสมาคมอยู่กับแฟนเก่าก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็คุยกับแฟนเก่าเหมือนกัน อ๋อ ไม่อาจจะเลิกกันด้วยความไม่เข้าใจแต่เวลาผ่านไปมันก็จะแบบความโกรธความอะไรมันก็จะหายไปมันก็คุยกันได้เป็นพี่เป็นน้องแล้วส่วนใหญ่บางทีก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพหรือบางทีก็เป็นแบบกลุ่มเพื่อนเดียวกันมันก็ต้องเจอกันบ้างปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแฟนเราจะทำเหมือนกันก็ไม่มีปัญหาถ้าเขาแบบเฮ้ยฉันเป็นคนแบบหึงแฟนเก่ามากตัวฉันไม่เคยคุยกับแฟนเก่าเลยทำได้เปล่าอะไรเงี้ยให้คุยไม่คุยกับแฟนเก่าเลยทำได้เปล่าได้ไม่ถึงถ้าเจอก็จะใช่กันได้ มันไม่ตอบแบบนี่ไงไม่มาร์ทจริงๆแล้วมันมีคำตอบอยู่แล้ว แต่มันไม่พูด มันอยากทำให้มันดูสมกับรายการเมนอินแบงค์มันก็เลยแบงค์นิดนึง อ๋อถ้าสมมติว่าเขาแสดงเจตนารมณ์ว่าแบบเฮ้ยเพื่อนจริงๆนะแบบหรือพามาให้รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราสบายใจให้มากที่สุดอะไรเงี้ยจนเราสบายใจจริงๆเราก็เราตั้งไปเบอร์นั้นได้เหรอ ไปเบอร์นั้น มันได้ใช่ป่ะ ไม่ถึงว่าไม่ถึงแบบมาแนะนำเนี้ยแฟนเก่าเราเอง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ คือเราผู้หญิงอะถ้าเจอด้วยกันมันจะรู้ว่าแบบ เซนเหรอ ว่าแบบเฮ้ยตืดมันจะเหมือนเป็นแบบประจุแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าแบบเราจะสัมผัสได้ว่าเขาแบบไม่มีเจตนาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีกว่าการที่ไม่ให้เรารู้เรื่องอะไรเลย ผู้ชายนะที่บางทีแบบเขาไปเจอมาหรือเขาไปคุยกับแฟนเก่ามาเขาจะมีรูปแบบว่ากลัวจะไม่สบายใจกลัวจะคิดมากก็เลยไม่ได้บอก เป็นห่วงความรู้สึกเขาไง ก็ ได้ ก็ไม่บอกก็ได้ กินน้ำเลยเหรอ ใครเป็นแขกกันเนี่ย ถ้าสมมติรู้จักกันแล้วอ่ะอันนี้คือถ้ารู้จักกันแล้วมึงไม่เกรงใจอ่ะอันนี้ก็คือแบบกระทืบไปนะ เขาไม่เคยพูดเปรียบเทียบอะไรเลยนะ แต่ว่าวันนั้นอะทะเลาะกันหนักมากเพราะว่าเราอะทำให้เขาเสียใจมาก เดี๋ยวอันนี้คือต้องการอะไร อันนี้คือไม่ขำเนี่ยฟิลไหน จะเล่าปูเรื่องว่าวันนั้นที่ทะเลาะกันอะมันไม่มีอะไรเลย คือมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าเรานั่งอยู่กับเพื่อนผู้หญิงเราสองคนในห้องแล้วเราก็กิ๊กกักเมาส์มอยอะไรไปตามภาษาผู้หญิงแล้วแฟนเราก็อยู่ในห้องเขาก็ทำอะไรของเขาไป แล้วอยู่ดีเปิดประเด็นขึ้นมาเป็นเรื่องพี่เจมนทนผู้หญิงทั้งสองคนในห้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามึงชาตินี้ถ้ากูไม่ได้พี่เจอะกูไม่ยอมตาย แต่เป็นพูดเล่น แต่มันพูดเล่นๆมันเป็นอารมณ์แบบชะนีพูดกันเล่นๆพี่เจเนี่ยที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจมนทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่คิดว่าบุคคลแบบเจมนทนจะทำให้เขาโมโหได้ขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่สามารถเป็นจริงได้ค่ะมันเป็นเหมือนความเพ้อฝันว่าแบบโอ๊ยแบดพิทนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยประมาณนี้แบบเขาโกรธมากเขาหึงมากเขาก็เลยดึงประเด็นแฟนเก่าขึ้นมาแบบเปรียบเทียบเลยว่าเนี่ยอยู่กับแฟนเก่าไม่เห็นเคยพูดอย่างนี้เขาได้ยินเลยอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมามันไม่เป็นเรื่องเลยค่ะพี่เจมนทนไม่ใช่ค่ะ มันก็นิดนึงแหละคือถามว่าถ้าเราโกรธมากไหมเราก็ไม่ได้โกรธมากหรอกเราอยู่วงการนี้เรารู้ว่าไอ้การพูดพวกนี้บางทีมันสนุกแต่ว่ามันก็จะนิดนึงอ่ะว่าแบบเฮ้ยกูด้อยกว่าแบทพิทตรงไหนวะด้อยกว่าแบทพิทตรงไหนวะ แต่ถ้าเกิดว่าแฟนเรามั่นใจแล้วว่าทำให้มั่นใจว่าแบบว่าไม่หรอกเธออะดีที่สุดเธอคือคนปัจจุบันที่ดีที่สุดเราก็จะแบบก็จริงก็โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าวันหนึ่งถ้าสมมติผู้ชายโดนนะอยู่ดีๆแบบแฟนเราที่คบกันอยู่แล้วมาถามว่าแบบเป็นไงกับแฟนเก่าเป็นไงฉันโอเคกว่าหรือเปล่าคำตอบมีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับว่าคุณดีที่สุดห้ามแม้แต่แบบว่า
แต่คนเก่าเขาอันเนี้ยเขาโอเคนะเขาเอา อย่าหลุดห้ามหลุด ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ห้ามหลุดว่าแบบว่าแต่เขาแบบว่า ห้ามมี ทำอาหารเก่งมากเลยเขาแบบว่านู่นนี่นั่นดีมากนะ อั อะ น ไร นี้ เงี้ย แบ็คมาเลยว่ะ ห้ามมีแต่ว่าง่ายๆจริง คือ เออ เขาถามถึงสิ่งอะไรแบบเนี้ยในคุณสมบัติ ๆ แต่เราแค่รู้สึกว่าก็เขาดีอะก็เขา หมายถึงว่าแฟนเก่าดี มีมาตรฐานที่ดีในตรงนี้เขาไม่ได้ อ่า เป็นส่วนที่ไม่ดีแล้วเราจะโกหกทำไมเราจะไปด่า เนี่ยผู้ชายอะซื้อเนี่ยผู้ชายอะซื้อ แล้วเป็นไง เละยังไงยังไง คือถึงได้บอกไงว่าแบบคำตอบมีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับว่าคุณดีที่สุด เธอคือคนปัจจุบันที่ดีที่สุด เธอคือคนปัจจุบันที่ดีที่สุด เคยมีแบบ อันนี้คือไม่ใช่คนนี้นะแบบเอาแบบไม่ใช่คนนี้ คน นะ ก่อนนู้น คือไม่ใช่โอบ แย่ที่สุดเลยคือแบบ เราอะเคยคบกับคนนึงแล้วก็เขาเหมือนเราอยู่ไปทำงาน เหมือนกลายเป็นว่าไปเจอว่าเขาแบบไปเล่นบ้านแฟนเก่าอะไรเงี้ยไปแบบเขาบอกไปเล่นหมาอะไรเงี้ย แต่มันก็เล่นมันเกิดขึ้นได้ คนเราไปเล่นหมาเนี่ยสมมติไปถึงอันเนี้ยเป็นหมาออกมาลูก คุยไปคุยมาก็คือรู้ว่าแบบก็ไปเล่นหมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรคิดว่ามึงว่าไง ตอนนั้นเหมือนเชื่อด้วยนะ จริงเหรอ เหมือนแบบจริงเหรอไม่มีอะไร ไม่แล้วเรารู้จักปะเรารู้จัก ไม่รู้จัก ไม่รู้จักด้วยแต่เขาบอกไปเล่นหมา อืม ไอการที่จะมีแบบว่า ไม่บอกหรอกกลัวยิ่งบอกแล้วเดี๋ยวยิ่งเครียดเนี่ยไม่ควรใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ จ ควร ริงๆเคยเจอนะ คือถ้าจะทำต้องปิดให้มิด ใช่ ถ้า ถ้า ปิ เกิ ด ด ไม่มิดอย่าทำ ถ้าคิดว่าตัวเองทำไม่เนียนอย่าทำไม่บอกอ่ะแบบ ดี นั้น นะคุณเนียน อุ๊ย เราเล่น หมายถึงหน้าใช่ไหมหน้าเนียน เออ ไม่เท่าเรา เคยเจอนึกออกละเคยมีแฟนอยู่คนนึงเขาก็เลิกกับแฟนเก่าเขาแล้วเขาก็มาคบเราแล้วแต่เขาจะมีประวัติอย่างนี้เขาจะมีผู้หญิงคนนึงที่เขาจะแบบคบตลอดแต่ว่าเป็นแฟนกับหนึ่ง เอ เลิกเป็นแฟนกับ A เลิกกับ A ไปคบกับ B เขาว่าบี แล้วก็จะเลิกกับ B เพื่อมาคบกับ A เสร็จแล้วมาคบกับ C แล้วก็เลิกกับ C มาคบกับ A ฉันนี่น่าจะประมาณตัว MNLP แล้วอะ ถ้าคนดูอยู่ไปไล่อักษรเอาเองนะไปไล่อักษรเอาเองว่ามันอยู่ตัวที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น เพราะตอนนั้นเราก็มั่นว่าแบบเฮ้ยฉันดี เลิกกับฉันเพื่อไปคบกับ A นี่ก็โง่มาก มัน แล้ว ต้อง นะ มาจบที่พีนี่แหละ เจอพีเข้าไป แล้วมันก็ทิ้งกูไปคบกับ A แล้วทิ้งแล้วกลับไปเอจริงป่ะ จริงสำหรับหนุ่มๆที่ยังคุยกับแฟนเก่าอยู่นะคะ ถ้าเขาดีมึงเลิกกับเขาทำไม ถ้าเขาดีมึงอยากคุยกับเขามาก มึงเลิกกับคนใหม่เพื่อไปคบกับคนเก่า แต่ถ้ามึงเลือกที่จะอยู่กับคนใหม่ มึงก็เลิกคุยกับคนเก่าสิ โอ้ยตรงประเด็นชัดเจนจำไว้นะ จำไว้นะ จบไปแล้วเรื่องของแฟนเก่าว่าจะติดปัญหาไหมนะครับ ก็สรุปว่ามีปัญหาหมดแหละทุกคนนะไม่ว่าคือสุดท้ายแล้วบางคนที่ดูเหมือนจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามันมีลิมิตเกินลิมิตไปมันก็มีแหละ ปัญหาหลักๆมันคือการเปรียบเทียบด้วยเหมือนกันนะ ใช่ ที่เขาหยิบขึ้นมาพูดว่าเฮ้ยเราชอบเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าของเขา ใช่ อืม คือโดยปริยายนะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจหรอก ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่ามันก็มักจะถูกเปรียบเทียบไปเอง ที่ย้ำอยู่ตลอดว่าให้ระวังเรื่องเปรียบเทียบไม่ดี จะไปพูดเพราะว่า ไม่ควรเปรียบเทียบ มันจะอยู่กับคุณอีกนาน ยิ่งกว่ารอยสัก อืม คือก็นี่ก็ถามเองเละ ทำให้สบายใจดีกว่า คุยกันดีๆว่าเขาสบายใจแค่ไหน อืม สบายใจอยู่ตรงจุดไหนก็เอาตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ยิ่งที่บอกว่าพยายามไม่บอกเพื่อที่จะให้เขาสบายใจอย่างเงี้ย อืม ถ้าคิดจะเก็บให้มิดถ้าปิ้นออกมาแต่นิดเดียว เละ คิดว่าตัวเองจะเก็บแล้วไม่มิดเก็บแล้วเหนื่อยเนี่ยก็ไม่ต้องเก็บ แสดงความบริสุทธิ์ใจไปเลยเผยตัวเลยง่ายๆ จบเนี่ยเขาคุยกับแฟนเก่าเนี่ยวันนี้เขาคุยกับแฟนเก่าคุยทั้งสองคนบังเอิญไปเจอมา อันนี้มันก็ร้อนตัวไป อันเนี้ยร้อนตัวไป ถ้าผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนก็ได้ผู้ชายคนไหนที่ดูแล้วอยากฝากคอมเมนต์เอาไว้ว่าแบบอยากให้เราถามอะไร อยากรู้เรื่องของผู้หญิงเรื่องนี้เรื่องนั้นคอมเมนต์มาได้เลย ส่วนผู้หญิงอยากบอกอะไรให้ผู้ชายมันแบบหายแบงค์หายโง่ก็บอกมาได้เหมือนกันได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายฝากไว้ด้วย รวมไปถึงแบบทุกคนที่ดู EP นี้ด้วยเขาคิดเห็นยังไง เกิดเหตุการณ์อะไรที่คล้ายๆ กับเรื่องที่เราหยิบมาคุยเนี่ยก็อยากแชร์หน่อยเพราะว่าเราก็อยากรู้ในมุมแบบที่มันหลากหลายมากกว่านี้เนาะ หรือถ้าแบบดู EP นี้แล้วตีกันอยู่โรงพยาบาลไหนก็แชร์ไว้ด้วยนะครับเราก็จะไปเยี่ยมเยียนคุณถ้ามีโอกาส จริงเหรอ ไม่ตีหรอกเพราะว่าเข้าใจกันมากขึ้น โอเค ก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ subscribe ช่องมีนาคมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ มีนาคม มีนาคม เน้นเยอะๆช่องมีนาคม เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ มีนาคม เอ้ยเดี๋ยวไม่เจอกันใหม่เมนอินแบงเลยเอาไหมไม่ต้องนะจบเลย
อันนี้ กลัวคนคิดว่ามีเทปเดียว เดี๋ยวเหมือน second hand ไงsecond hand มีอันเดียวเหรอ